ช่องผมชื่ออะไรนะดร.แอนดรูว์ ตายแล้วพังลืมแล้วตีกอล์ฟบ่อยแล้วก็ปวดคอพี่จะพังไหมไม่พังนะโอเคมีการหลายเดือนแล้วเดือนละหลายเดือนแค่เพิ่งมาเจอผมจะมีปัญหาโรแบ็กด้วยป่ะตอนเดนลิฟที่ฟิตเนสอยู่ไงบอกที่ไม่ได้ฮะเซนเซอร์ไม่เคยทำเวทชิฟเลยตอนแรกจะอิมแพคไม่โดนโอ้วันนี้ดีมากนะก็นี่ไม่ใช่นวลนะนี่เทสติ้งอยู่อ่ะนี่ยังไม่เคยทำไคโรเลยสมมติใช้หัวนี้โอเคนะคนไข้มันฮอตกับหมอมันฮอตเจ็บหูโอเคโอ้เจ็บนะเนี่ยรอเล่นแต่ว่าสบายนะไปโอ้ยโอ้ยมันมาถึงนี้เลยครับดีนวดไปนวดลายไม่ใช่หมอนวดหน้าหมอสะใจมากโอ้ยนี่ไม่ใช่ช่องผมแล้วช่องของจูแล้วสวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงขอบคุณที่เจอกันที่ช่องผมชื่ออะไรนะดร.แอนดรูว์ตายแล้วพังลืมแล้วดร.แอนดรูว์ไบรอันวันนี้เรามีคนพิเศษมากที่จะมาพบกันเลยคนพิเศษหายไปแล้วนั่นแนะนำตัวครับสวัสดีครับผมเด่นเฮนรี่เป็นพี่ชายของแอนดรูว์พี่ชายแนะนำเก่งมากนะเราเป็นเพื่อนกันนานขนาดไหนนะโอ้นานมากแล้วทำไมมาวันนี้ปวดคอตีกอล์ฟบ่อยแล้วก็ปวดคอแล้วก็ว่ายน้ำตีกอล์ฟเยอะกันไปนะสงสัยอาจจะตีไกลขึ้นอาจจะตีไกลขึ้นนะก็หลังจากนี้ต้องไปเทสพรุ่งนี้ถูกป่ะดูว่ามันดีขึ้นยังไงใช่วันนี้พี่จะพังไหมไม่พังนะโอเคโอเคได้โอเคเด่นส่วนมีอาการอะไรวันนี้ปวดคอครับปวดคอนานป่ะปวดคอนานมากเพราะว่าอาจจะเป็นคนชอบขับรถแล้วก้มหรือว่าหลังค่อมหรือว่าตีกอล์ฟบ่อยออกกำลังกายบ่อยว่ายน้ำถ้ากบก็ว่ายน้ำบ่อยป่ะว่ายน้ำบ่อยขนาดไหน3-4 วันต่ออาทิตย์จริงหลังเล่นเวทเพราะว่าขี้เกียจเบิร์นไม่เกียจวิ่งก็เหตุผลที่ผมถามแบบนี้คือคุณเคยลีนขึ้นHello darkness my old friend โอเคตามสบายครับไม่ต้องวิ่งนะโอเคแต่ช่วงนี้ตีกอล์ฟกี่วันบ่อยเท่าไหร่อาทิตย์ละ 3-4 วันนี่ก็เห็นทุกวันเลยไม่ต้องพาผมด้วยนะผมโอเคแล้วพอตอนนี้เจ็บมากปวดมากกี่วันปวดทุกวันใช่มีอาการให้กี่วันมีอาการหลายเดือนแล้วเรื้อรังหลายเดือนแค่เพิ่งมาเจอผมหรอใช่รู้จักกันมา4 ปีแล้วไม่เคยถามอะไรเลยไปนวดอย่างเดียวเข้ามีผลหรือเปล่าหายแป๊บนึงแล้วกลับมาขึ้นนะขึ้นสุดเลยเจ็บป่ะมันรู้สึกคลายตรงนี้นะโอเคติดเลยโอเคลงไปสุดเลยตึงบริเวณตึงนี่โอเคแต่ผมพยายามใช้ pressure ตรงนี้โอเคขึ้นมาก้มซ้ายตึงตรงนี้โอเคก้มขวาโอเคจะสมมติผมใช้ pressure เพิ่มเติมดีขึ้นแย่ขึ้นเหมือนเดิมดีขึ้นเหรอมันรู้สึกมันไม่ตึงไงก็ถ้าสมมติผมเอาหัวขึ้นแบบนี้รู้สึกอะไรปะไม่รู้สึกโอเคแค่รู้สึกผมดึงหัวใช่ก่อนที่ไหนจะมีปัญหาโรแบ็กด้วยป่ะมีตอนเดนลิฟที่ฟิตเนสอยู่ไงฟิตเนสผมเราไม่ต้องคุยเรื่องนั้นแล้วไม่เคยทำนะไม่เคยทำฟิตเนสเราจำเดนลิฟที่มีในแคมราจำไม่ได้ที่ดูที่ CCTV ที่ฟิตเนสไหนครับที่ฟิตเนสลุมพินีฮะบอกชื่อไม่ได้ฮะเซนเซอร์ไม่ต้องบอกชื่อเลยคนที่ไม่ดูไม่ต้องบอกเลยนะผมไม่เคยทำเหตุการณ์พยายามก้มสุดเลยเอาขาตรงด้วยนะไม่ต้องชี้นะแต่ก้มกลับไม่เจ็บป่ะตึงนี่เป็นเทสของหลังนะไม่ใช่เทสของหน้าก็รู้สึกอะไรครับบอกอะไรนะรู้สึกโดนตรงนิ้วนะรู้สึก
รู้สึกได้ ได้เลยได้ตึงตรงนี้เหรอ ได้ตึงนี่อย่างกองนะ นี่กอล์ฟมันไม่น่าจะกอล์ฟนะ ใช่ไหมดีนะ รู้สึกเหมือนนวดตรงนี้สบายดี มองห้องเลยนี่ยังไม่เคยทำไคโรเลยเขาพยายามบิวแล้วก็ชมผมนะแต่สุดท้ายนี่ไม่ใช่เป็นการนวดเลย เป็นเพื่อนดีมากของคุณมากนะ แต่ไม่ต้องบอกให้ว่าแต่โลแบ็คถึงดูน่าจะโอเคนะขาตรงเลยอ่ะ ใช่ แต่ว่า เห็นขานี่เอียงเข้านิดหน่อยป่ะ นะฮะจะยืนปวด ปวดนะ ปวด รู้ทันทีเลย จะยืน ใจมันเดี๋ยวแก้ตรงนี้ได้ด้วย แก้เลย นี่ไม่ใช่นวดนะนี่ testing อยู่อ่ะ นะฮะ แต่ว่าจูผมเข้าใจว่าทำไมเขาคิดว่าผมนวดนะ การท่าแบบนี้มันรู้สึกนวดถูกป่ะ ใช่ ใช่ มันการ foundation ที่ทำให้รู้สึกว่าแบบมันเหมือนแบบเป็นแรงกดเกินไป thank you โอเคดีมากดีมากมีใครใช้เซรั่มเยอะป่ะ ฮะ เซรั่มอ่ะ อุ้ยเขาบอกว่ามันดีนะใช้ทันดีมากเขาบอกว่ามันสุดยอดมากเลย เคยใช้แป๊บหนึ่ง เป็นหุ้นส่วนคนไทยในของเทรากันประเทศนี้ด้วยนะครับ ขายตัวเองดีด้วยครับ เคยใช้แต่ของป่วยครับ แต่คิดว่านี้น่าจะดี เคยใช้แต่ของจีน โอ้ตรงนั้นสบายตรงนั้นกระโดดอันนี้แรงสุดยัง ยังเอาอะไรครับป่ะ อ๋อโคตรแรงเลย ก็เมื่อกี้นี่บอกแรง เฮ้ยน้ำลายยืดเลยอ๋ออ๋อตรงนี้โดน เอาอีกรอบนึงนะ อ๋อโอ้ยโอ้ย อันนี้มีสนุกสุด โอ้ยเจ็บจริงนะเนี่ยเจ็บจริงไม่ได้แกล้งดูเบาโอ้รู้สึกว่า ตอนนี้ตูดแต่นั่งไม่ได้นะเจ็บตูดเฮ้ยเจ็บตูดจริงนะ นี่แค่ใช้เพิ่มนะยังไม่จัดอะไรเลย แต่เจ็บตูดจริงเพราะว่าตูดเราเป็นอะไรมีปัญหา รูปมีที่จะสอนของอิมมูนวีกอะ อ้าวเหรอ จำชุนเดลล์เลยหรือเปล่าเอาขาขึ้นหนึ่งข้างเลยเวทชิฟเลยอีมิเป็นกล้ามที่อยู่ข้างๆบริเวณนี้เลย อ๋อแสดงว่าตีกอล์ฟไม่ค่อยดี ที่อยู่ก้นผมไม่อยู่ตรงนี้เลย ถึงว่าตีกอล์ฟไม่คอน ตอนเป็นผม ซิสเทนซี อยู่มันต้องสวิงถูกป่ะ อ่า มันก็สวิงออกถ้ามีปัญหาเลย มันก็จะอิมแพคไม่โดนโอ้อันนี้ดีสำหรับนักกอล์ฟนะค ก็ รับ ดีเอานะเอามาทั้งหมดเลยขายดีมากโอเคลองข้างขวา เดี๋ยว ขา ต้ ชั อง บ ตรง แล้วเห็นไหม สองข้างเลย แสดงว่า ใช่ผมถึงตีกอล์ฟมันเพราะว่าตีกอล์ฟมันต้องขึ้นและลงอะ ถ้าจีนี้ของยูมันโอเคอะยูขึ้นแล้วก็จะขึ้นตรงได้เลย คือมันไม่มีมันแทบจะไม่มีชิปอะแต่ถ้าสมมติด้านซ้ายของผมมีปัญหา ผมจะต้องออกข้างซ้ายก่อนเพื่อให้มันขึ้นได้อะผมจะยืนตรงไม่ได้อะ ๆ compensate กัน แต่ ผมจะดูว่าจีนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า บนตรงนิ้วโป้ง แต่ว่าด้านขวามันมีจียากกว่านะเหมือนเข้าไม่ได้เลย เจ็บนิ้วโป้งเลยแต่เมื่อกี้ตอนใช้เจอกันปวดตูดมากเลยนะ เด่นนี่เครื่องอยู่นะ สมมติใช้หัวนี้อะเจ้าป่ะ แน่ใจว่า ไม่รอด ไงเอาทีหลังดีกว่า นอนตะแคงมองข้างซ้ายป่ะ นี่ครั้งแรกที่จับเลยถูกป่ะอู้ระวังนะเดี๋ยวยูจะชินนะโอเคหายใจเข้าแล้วก็ออกโอเคนะหมุนข้างนึง เสียวที่ รู้แล้วอ่ะขาอยู่ไม่ไปไหนเลยอ่ะสอยเพื่อนนะเดี๋ยวเอาขึ้นมา เสียงร้องเลยนะ ถ้าจะดูว่ามันเจ็บอ่ะดูหน้าของผม โอ้ยใจเย็นเฮ้ย เห็นหรือเปล่าลงได้แล้วแขนเหมือนเมื่อกี้นี้
เคหายใจเข้าแล้วก็ออกโอเคไหมไม่ต้องตกใจเลยไม่เคยทำแล้ว ไม่เคย อ๋อ เคยแต่จะทำไม่เหมือน ไป เซนเซอร์ด้วย เซนเซอร์ malfunction เครื่องมันร้อน เครื่องมันร้อนเพราะว่าคนไข้มันฮอต คนไข้แล้วนะ คนไข้มันฮอตกับหมอมันฮอต มันฮอต ฮอตเพราะว่าแอร์ไม่ได้เปิด หายใจเข้าแล้วก็ออกปล่อยหายใจเข้าแล้วก็ออกโอเคตอนนี้นอนหงายแล้ว เดี๋ยวจะไปตีกอล์ฟต่อดูดิว่าไกลขึ้นไหม หายใจเข้าแล้วก็ออกนั่นถือว่าโดนดี โดนสวีทสปอตโดน Sweet spot เลย อิมแพคดี แล้วก็ออกถึงเวลาแล้ว แล้ว ถึงเวลาที่ยูมาเจอผมให้อะไรอ่ะกูคอป่ะ ฮะ กูค กลัวดิ กูคอหักป่ะ ผม หาปัญหาของยูก่อนนะปัญหายูก็รู้สึกตึงเลยหรือว่า เจ็บหูมือคุณโดนคุณนี่เลยโอเคปล่อยไว้ก่อนนะโอเคปล่อยโอเคป่ะ โดนแล้วกึก โดนน้ำอ่ะโอเค ดีสบายพอนอนกันนะ นี่เป็น reaction ธรรมดามากเลยนึกว่าจะเหมือนว้าวอะไรนี่ก็มันดีแต่ก็ ส โอเค บายโอเค โอ้เจ็บนะเนี่ยรอเล่นสบายรอเล่นสบาย นี่จะเล่านะ ดีครับ ตอนผมเรียนที่มหาวิทยาลัยปีแรกเพื่อนผมตอนผมจัดครั้งแรกผมจัดนะแต่ออกเสียงเขาใกล้มันสั่นเลยผมกลัวแต่วันนั้นเลยเดินออกไปเลยGeorge, you be hearing me, man. The very first time I adjusted the neck, you pretended to have a seizure. I remember that, man. I remember that. เฮ้ยแต่ว่าสบายนะแล้วพี่จะหายปวดคอเลยใช่ป่ะ น่าจะหายนะ ก็ ตรงนั้นน่ะ การจัดกระดูกค่ะมันก็จะเหมือนการปรับให้ตัวโครงสร้างกระดูกอะค่ะที่มันเกิด movement ที่ผิดปกติไปจาก alignment เดิมกลับเข้ามาสู่ในโครงสร้างปกติ มันก็ทำให้ลดอาการปวดได้แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการจากที่มันแบบตึงเกร็งมันทำให้เกิดอาการปวดมันก็จะกลับมาตรงแต่ถ้าเรายังกลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆมันก็มีสิทธิ์โอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำได้ present เก่งนะทำไมภาษาไทยของผมไม่ชัดขนาดนี้อ่ะ2 ปีได้ป่ะ2 ปีแล้วป่ะ ภาษาอังกฤษไอก็ไม่ชัดเท่ายูไง โอเคเราแลกสลับกันนะตอนไหนที่คนฝรั่งเข้ามาผมอธิบายฝรั่งอธิบายฝรั่งอธิบายภาษาอังกฤษมาแล้ว โอเค เดี๋ยว ยูมีอีกนะโอเคป่ะโอเคไปอยู่กัน เสร็จแล้วเหรอ ยัง อะไร 1 อย่าง หนึ่งอย่างคือ สองขา ฮะ ทางขวาป่ะ อะไรนะ 2 ขาป่ะ ฮะโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันมาถึงนี้เลยค่ะ อ๋อลืมบอกอยู่ล่วงหน้า sorry โอเคจบแล้ว เว้ยนั่นเบาอ่ะเอารอบมัน อันนี้วางดีเฉยไม่ต้องล้างนะ เอารอบมันก็ได้ ดีนวดไป นวดลายไม่ใช่หมอนวด โอเคแดนดูจะไม่ชอบนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเวทลิฟติ้งเวทลิฟติ้งไม่ได้ฟิตเนสปิดโควิด เหรอไอ้ไตรเสพกูจะหายไปเนี่ย tricep อยู่ตรงนี้นะ ไอ้ไบเซปกูจะหายไหม ไม่หาย เจ็บเฮี้ยโอ้ย เข้าใจว่าไม้ทำป่ะ ทำไมอ่ะ ไหลอยู่ตรงนี้ไปตีกอล์ฟอะกล้ามหลักๆอะตอนยูพยายามเหมือนจับสวิงอะยูใช้กล้ามอะไร ด้านข้างเนี่ย นี่เลยแพ็กไม้น่ะที่ตรงนี้เลยนะ โอเค แล้วก็ไหล นักกอล์ฟฟังไว้นะครับ แบบนี้เลยนะส่วนมากถ้ามีปัญหาที่คอมันเริ่มจุดนี้นี่มันหมุนนี่มันจะเริ่มตึงด้วยเริ่มที่คอ โอเค ไม่ใช่ทำเพื่อให้เล่นนะ โอ้ยเจ็บ นี่เบาด้วยนะ หน้าหมอสะใจมาก โอ้ยกูเจ็บ มันเบาต้องดูว่า เจ็บจริง ศูนย์เลยยังไม่ทันขึ้นอะไรเลย กูเจ็บจริง เอาทริคดีกว่าเอาเบาก่อนนะ คนไข้แค้น ลอง นะ มา คะแค้นกัน ลอง ห ให ม ม่ อ นิดหน่อย ให้ปล่อยนี้ก่อนน่าจะเบากว่านี้หน่อยตอนนี้ วันศุกร์ตีกอล์ฟได้ไหม แบบนี้ก็ได้ เบาเลยนะ แคนหายไปไหนวะยังอยู่นะ ยังอยู่นะ จะให้หลุดเหรอ โอเคได้ขึ้นเลยเห็นไม่ได้ไหลของยูมันเริ่มนิดหน่อยละเริ่มต้นตอนนี้เดินเข้าเดี๋ยวดูกล้องกลับย้อนหลังได้ไปเดินเข้าแบบนี้เลย มาจากแพ็คทั้งหมดเลยแพ็คมาหน่อยเฉพาะด้านซ้ายนี่ใช่ป่ะยังมีอยู่อ่ะมันต้องยืดตลอดเลยเก็บท่ายืดอ่ะไปสอนที่บ้านนะก่อนที่ไปตีกอล์ฟด้วยอ่ะวอร์มก่อนแล้วหลังจากนั้นก็1 2ครับแล้วดันลงมา อย่างนี้ แค่เฉพาะแพ็คมาแล้วตรงเนี้ยนะทำไปทุกวันด้วยอ่ะนะ ก่อนเวทลิฟติ้งด้วยนะครับ วอร์มก่อน ยกเวท วอร์มก่อน เฟรชชิ่ง แล้วค่อยลง มีคำถาม พวกที่เล่นเวกบอร์ดทำไมเข่าถึงพัง ไว้ปวด เวกบอร์ด ไว้ปวดเป็นสกีไว้ปวดถูกป่ะ ใช่ เพราะว่าเข่า นี่มันถือว่าเล่นไม่ค่อยเป็นเลยไม่ทำไว้ปวดอีกแล้วนะแต่เข่า เพราะว่าใช่เขาบอกมันเป็นจอยมันใช่ไหมถ้ามันโดนน้ำตลอดเวลา น่าจะเป็นโรลลิ่งทั้งหมดเลย โร โร ล ล ลิ่ ลิ่ ง งเขาไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อให้มันรับได้อะแล้วก็มันจะเลยดึงแล้วมันจะลงที่ฐานที่เป็นคาร์ลิชข้างในอ่ะ โอเค ทำไมยูจะไปเล่นหรอ เปล่า มีคนชวนไปเล่นไม่กล้าเล่นกลัวเจ็บเราตีกอล์ฟดีกว่า จริงๆถ้าสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อนะคะตรงแบบว่าแฮมสตริงกับตัวคอร์ดไดเซปได้ดีใช่ไหมคะการกระแทกกันของเขาอะค่ะมันก็จะลดน้อยลงแต่ถ้าเกิดว่าแบบความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมันไม่พออย่าลืมว่าหัวเขามันมีท่อนบนท่อนล่างใช่ไหมที่เบียดกับอันนี้ก็จะกระแทกกัน แล้วมันก็จะทำให้ตัวเข่าอะค่ะเกิดการกระแทกเรื่อยๆตัวคาร์ติเลจที่มันเคยรองรับได้มันก็จะแฟบลงหนึ่งคือตามอายุด้วย2น้ำหนักด้วยก็สำคัญและความแข็งแรง ยูรู้อะไรป่ะ นี่ไม่ใช่ช่องผมแล้วเป็นช่องของจูแล้วเพื่อนๆต้องบอกยังไงต้องบอกภาษา YouTube เลยอ่ะ ภาษา YouTube ภาษา YouTube บอกว่าอะไร ยังไงรบกวนติดตามช่องน้องชายผมด้วยนะครับหมอแอนดรูรูปหล่อหมอจัดกระดูกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยอย่าลืม subscribe นะครับ ไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe ทั้งหมดเลยอ่ะแต่ว่าบอกว่าเป็นหมอ chiropractic ดีกว่านะไม่ต้องบอกว่าหมอจัดกระดูกถ้ามีอะไรติดตามเลยแล้วก็คอมเมนต์เข้าไปเลยนะถึงเวลาหน้าเดี๋ยวเจอกันนะโอเคสวัสดีครับ